ที่สุดแต่สิ่งที่เรียกว่าความดีที่ใครๆบูชากันอยู่ถ้าหากว่าใครเข้าไปเกี่ยวข้องกับความดีในลักษณะที่ผิดทางและยึดถืออะไรมากเกินไปก็จะได้รับความทุกข์จากความดีนั้นเช่นเดียวกันเว้นไว้แต่เราจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับมันในลักษณะที่รู้ว่าธรรมชาติของมันเป็นอย่างนั้นแล้วเราจะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้จึงจะเหมาะสมกันนั่นแหละจึงจะเรียกว่าเป็นผู้ลืมตามีสติปัญญาสามารถฉลาดเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่มีพิษซ่อนเร้นอยู่อย่างไม่น่าเอาไม่น่าเป็นท่านทั้งหลายอย่าลืมความหมายของคำว่าไม่น่าเอาไม่น่าเป็นที่พร่ำบอกอยู่เสมอว่ามันจะใส่ความทุกข์หรือสาเทความทุกข์กลับเข้ามาหาบุคคลที่เข้าไปเอาไปเป็นโดยลักษณะที่ไม่รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่น่าเอาไม่น่าเป็นถ้าเรายังจำเป็นต้องเอาต้องเป็นเพราะเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะก็คือยังละกิเลสไม่ได้แล้วเราต้องเข้าไปเอาไปเป็นด้วยสติสัมปชัญญะที่รู้อยู่เสมอว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่น่าเอาไม่น่าเป็นการกระทำนั้นๆจะไม่มีผิดจะไม่มากเกินไปหรือไม่น้อยเกินไปแต่จะพอเหมาะพอดีและไม่มีความทุกข์มีความเป็นอยู่ผาสุกในการเอาการเป็นนั้นๆอาจจะมีผู้สงสัยต่อไปว่าถ้าไม่มีอะไรที่น่าเอาน่าเป็นแล้วก็จะไม่มีการประกอบการงานอะไรหรือไม่สามารถจะรักษาทรัพย์สมบัติสิ่งของต่างๆตามที่ตนมีอยู่ได้มิใช่หรือข้อนี้จะเป็นปัญหาอยู่ตลอดเวลาที่ยังไม่มีความเข้าใจเพียงพอถ้ามีความเข้าใจเพียงพอแล้วก็จะรู้ว่าเราควรมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเสียก่อนแล้วจึงทำสิ่งต่างๆดีกว่าที่จะต้องทำสิ่งต่างๆด้วยความมากทะเยอทะยานโง่เขลางมงายหลงไหลในสิ่งที่จะทำมีใจความสั้นๆว่าให้เราเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆด้วยสติปัญญาอย่าเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยกิเลสหรือตัณหาเรื่องมีอยู่เท่านี้เองถ้าเราเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆด้วยกิเลสตัณหาไม่ว่าจะทำอะไรหมดมันจะมีผลเกิดขึ้นเป็นคนละอย่างตรงกันข้ามจากที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยปัญญาพระอรหันต์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานได้บรรลุมรรคผลชั้นสูงสุดไปแล้วคือไม่มีกิเลสตัณหาอุปาทานเลยแล้วท่านก็ยังทำสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์ได้มากกว่าพวกเราเสียอีกขอให้เราคิดดูถ้าเราไม่เข้าใจในเรื่องนี้ก็เป็นเพราะเราไม่เข้าใจของเราเองไม่ใช่เพราะเรื่องของท่านผิดมันเป็นเพราะเราไม่เข้าใจในคำว่าหมดกิเลสตัณหาผู้หมดกิเลสตัณหาอย่างพระพุทธเจ้ากลับทำงานหามรุ่งหามค่ำกว่าพวกเราท่านทั้งหลายนี่เสียอีกลองอ่านดูจากพุทธประวัติว่าวันหนึ่งคืนหนึ่งพระพุทธเจ้าทำอะไรบ้างก็จะพบว่าท่านมีเวลาจำวัดพักผ่อนเพียง4 ชั่วโมงนอกนั้นทำงานตลอดหมดท่านทำมากกว่าพวกเราซึ่งพักเล่นเสียก็มากกว่า4 ชั่วโมงแล้วนี่ท่านทำไปเพราะอำนาจของอะไรในเมื่อกิเลสซึ่งเป็นเหตุให้อยากเป็นอยากเอาสิ่งต่างๆก็หมดเสียแล้วนี่ท่านทำไปด้วยอำนาจของปัญญาที่บวกกับเมตตาก่อนแต่ท่านจะเป็นพระอรหันต์หรือเป็นพระพุทธเจ้านั้นท่านได้เคยบ่มตัวเองฝึกฝนตัวเองบังคับตัวเองอบรมตัวเองให้เกิดปัญญาและเมตตาอยู่เสมอมันจึงมีกำลังแรงขึ้นทุกวันทุกคืนทุกปีจนกระทั่งบรรลุความสิ้นอาสวะกิเลสหมดไปแล้วด้วยอำนาจของปัญญาก็จริงแต่กำลังของปัญญานั้นยังคงมีเหลืออยู่หาหมดไปด้วยไม่เมตตาก็ยังคงเหลือเป็นกำลังอยู่ฉะนั้นการเคลื่อนไหวต่างๆในตอนหลังการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าหรือของพระอรหันต์ทั้งหลายก็ตามล้วนแต่เป็นไปด้วยกำลังของเมตตาและปัญญาที่เหลืออยู่มันเหลืออยู่ในฐานะคล้ายๆกับว่าเป็นซากเพราะว่ากิเลสและตัณหาซึ่งวิ่งเต้นเป็นตัวในโรงนั้นตายไปแล้วเหือดแห้งไปหมดแล้วยังเหลือแต่ร่างกายกับใจหรือเบญจขันธ์ในลักษณะที่บริสุทธิ์คือปราศจากกิเลสตัณหาแต่ในความบริสุทธิ์หรือขันธ์ห้าที่บริสุทธิ์นั้นมีเมตตาและปัญญาเหลือเป็นซากอยู่ไม่น้อยเลยฉะนั้นจึงวิ่งต่อไปได้ด้วยอำนาจของเมตตาและปัญญาเราอาจจะเปรียบลักษณะเช่นนี้กับรถหรือเรือที่เราหยุดกำลังที่ทำให้มันวิ่งนั้นเสียแล้วแต่มันก็ยังวิ่งไปได้อีกระยะหนึ่งด้วยกำลังของความเร็วที่ยังเหลืออยู่ที่เรียกว่าโมเมนตัมหรืออะไรทำนองนั้นไปได้อีกเท่าไหร่ย่อมแล้วแต่ว่า
กำลังที่มันวิ่งมาทีแรกนั้นจะมีมากเท่าไหร่พระอรหันต์ก็เหมือนกันแม้จะหมดกิเลสตัณหาด้วยอำนาจของปัญญาและเมตตาแล้วแต่โมเมนตัมของปัญญาและเมตตาเหลืออยู่มากฉะนั้นท่านจึงทำสิ่งที่ควรทำไปได้ทุกอย่างด้วยอำนาจของปัญญาเป็นใหญ่ท่านจะไปสอนคนด้วยความลำบากตรากตรำชนิดที่คนอื่นทำไม่ได้ท่านก็ทำได้คนที่หวังจะได้เงินเดือนได้ค่าจ้างหรืออะไรทำนองนี้ก็ยังไม่อาจจะทำงานตรากตรำได้เหมือนอย่างท่านที่ไม่ได้หวังเอาอะไรเลยแต่ทำไปด้วยอำนาจของเมตตาบริสุทธิ์ปัญญาบริสุทธิ์ที่ยังเหลืออยู่แม้สิ่งที่เป็นไปตามความต้องการของร่างกายตามธรรมชาติเช่นท่านจะต้องไปบิณฑบาตหาอาหารฉันเหล่านี้ท่านก็ยังคงทำไปได้ด้วยอำนาจของปัญญาที่ยังคงเหลืออยู่เช่นเดียวกันไม่มีกิเลสไม่มีตัณหาว่าจะมีชีวิตอยู่เพื่อเป็นอย่างนั้นเพื่อเอาอย่างนี้แต่ปัญญาความรู้จักผิดชอบชั่วดีที่ยังเหลืออยู่เป็นกำลังที่พอจะส่งร่างกายนี้ออกแสวงหาอาหารมันจะผิดกันอยู่บ้างก็ตรงที่ว่าหาได้ก็ได้ไม่ได้ก็ได้เท่านั้นในกรณีของการเจ็บไข้ได้ป่วยท่านก็มีปัญญาเหลืออยู่พอที่จะให้รู้ว่าจะแก้ไขอย่างไรท่านก็ดำเนินการแก้ไขเท่าที่ปัญญามันบอกถ้ามันเป็นเรื่องมากเกินไปก็เป็นธรรมดาที่ว่าจะต้องแตกดับเพราะว่าท่านมีความขนขวายน้อยความอยู่หรือความแตกดับไม่มีความหมายสำหรับท่านหรือมันมีค่าเท่ากันแต่ปัญญาเหลืออยู่สำหรับการจะรู้และแก้ไขไปตามมีตามได้ตามที่ควรทำนับว่าเป็นความถูกต้องที่สุดสำหรับกรณีที่จะไม่มีความทุกข์เลยมันไม่ต้องมีตัวมีตนเป็นเจ้าของเรื่องที่ไหนมันมีแต่ปัญญาที่จะไปบังคับร่างกายให้เป็นไปตามอำนาจของธรรมชาติเป็นแมคานิกของรูปธรรมนามธรรมล้วนๆไม่มีตัวตนเจืออยู่ในนั้นก็เป็นไปได้ตามอัตโนมัติของธรรมชาติฉะนั้นท่านจึงไม่มีการขนขวายมากถึงกับว่าจะต้องหายามาเป็นพิเศษหาเงินมาใช้ในการรักษาเป็นพิเศษแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ขนขวายเลยท่านปล่อยไปตามที่ความรู้จักผิดชอบชั่วดีของท่านจะเชื้อเชิญให้ทำถ้ามันเป็นเรื่องยุ่งยากมากท่านก็ไม่ขนขวายท่านอยู่เฉยๆจนหายเองหรืออาจจะนิพพานไปด้วยเหตุนั้นก็ได้นี้เป็นของธรรมดาแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าความหมดกิเลสนั้นจะทำให้ไม่รู้สึกในการที่จะเยียวยารักษาอาพาธนั้นก็หาไม่ฉะนั้นท่านจึงเป็นอยู่ได้เพราะอำนาจของปัญญาไม่ต้องตายเพราะอดอาหารไม่ต้องตายเพราะเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วไม่มีการรักษาแต่อย่างใดเลยนี่เราเห็นได้ว่าเพียงอำนาจของปัญญาบริสุทธิ์เมตตาบริสุทธิ์ที่เหลืออยู่เท่านั้นก็ทำให้พระอรหันต์ทั้งหลายเป็นผู้มีชีวิตหรือยังคงมีชีวิตอยู่ในโลกนี้และทำประโยชน์ให้แก่ผู้อื่นอย่างบริสุทธิ์ได้และจะทำได้สูงหรือมากกว่าคนที่ยังมีกิเลสตัณหาเสียอีกคนที่มีกิเลสตัณหาอยากเอาอะไรอยากได้อะไรเป็นของตัวนั้นย่อมทำแต่ที่จะให้ได้แก่ตัวเพราะความเห็นแก่ตัวส่วนท่านนั้นทำไปด้วยความเมตตาบริสุทธิ์ด้วยปัญญาบริสุทธิ์ไม่มีความเห็นแก่ตัวฉะนั้นมันจึงมากกว่ากันกว้างกว่ากันสูงกว่ากันบริสุทธิ์กว่ากันทำนองนี้เมื่อเราเอาตัวอย่างของพระอรหันต์มาเปรียบเทียบเราก็จะเห็นได้ว่าผู้ที่เห็นเด็ดขาดลงไปแล้วว่าไม่มีอะไรที่น่าเอาไม่มีอะไรที่น่าเป็นนั่นแหละกลับเป็นผู้ที่ทำอะไรได้ดีกว่าผู้ที่เอาอะไรเป็นอะไรเสียเรื่อยและกลับจะเป็นผู้ปฏิบัติถูกต่อสิ่งต่างๆอย่างแท้จริงความอยากเอาอยากเป็นนี้เป็นความมืดอย่างยิ่งชนิดหนึ่งที่ว่าเป็นความมืดก็เพราะเป็นความหลงไม่รู้ตามที่เป็นจริงว่าอะไรเป็นอะไรจนกระทั่งไปคว้าเอากงจักรมาเป็นดอกบัวคนเรามีความมืดครอบงำหรือมีความมืดเป็นเครื่องจูงแล้วจะไปกันได้อย่างไรขอให้ลองคิดดูเพราะฉะนั้นขอให้เราทุกคนปฏิบัติหน้าที่ของตนไม่ว่าจะเป็นหน้าที่อาชีพการงานหรือหน้าที่อะไรๆทุกชนิดด้วยสติปัญญาที่รู้สึกอยู่เสมอว่าไม่มีอะไรที่น่าเอาน่าเป็นหรือน่าหลงไหลยึดถือดังกล่าวแล้วจงกระทำไปให้พอเหมาะพอสมกับที่ว่าสิ่งเหล่านั้นมีความไม่น่าเอาไม่น่าเป็นอยู่ตามธรรมชาติเราจะเข้าไปเกี่ยวข้องให้ถูกวิธีและพอเหมาะในเมื่อเรายังต้องเข้าไปเกี่ยวข้องหรือยังต้องเอาต้องเป็นอยู่ก่อนข้อนี้
เป็นการทำให้จิตของเรายังคงสะอาดสว่างไสวแจ่มแจ้งสงบเย็นอยู่เสมอแล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับโลกหรือสิ่งทั้งปวงในลักษณะที่จะไม่เป็นพิษเป็นโทษขึ้นมาได้ความไม่น่าเอาไม่น่าเป็นนี้ชาวโลกธรรมดาฟังดูชวนให้หน้าเบื่อหรือเป็นที่ตั้งแห่งความเบื่อหน่ายแต่ถ้าใครได้เข้าถึงตามความหมายที่แท้จริงของมันแล้วกลับเป็นที่ตั้งแห่งความกล้าหาญร่าเริงหรือความมีจิตเป็นนายเป็นอิสระต่อสิ่งทั้งปวงทำให้เราสามารถเข้าไปหาสิ่งใดๆด้วยความรู้สึกที่ไม่ตกเป็นทาสของมันคือไม่เข้าไปด้วยอำนาจอยากของกิเลสตัณหาหน้ามืดจนกลายเป็นทาสของมันคนเรากำลังเอาอะไรอยู่ก็ตามกำลังเป็นอะไรอยู่ก็ตามขอให้รู้สึกตัวอยู่เสมอว่าเรากำลังเอาหรือเป็นในสิ่งที่แท้แล้วเอาไม่ได้เป็นไม่ได้เพราะไม่มีอะไรที่เอาได้จริงเป็นได้จริงตามต้องการของเรามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ตลอดเวลาดังได้กล่าวแล้วเราเองเข้าไปยึดมั่นมาด้วยกิเลสตัณหาด้วยความบ้าบอของเราเองต่างหากฉะนั้นเราจึงทำกับสิ่งเหล่านี้ไม่ถูกตรงตามที่มันเป็นจริงเพราะเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยความไม่รู้ตามที่เป็นจริงนั่นเองจึงเกิดความทุกข์ยุ่งยากขึ้นทุกอย่างทุกประการคนแต่ละคนไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ของตนให้บริสุทธิ์ผุดผ่องได้ก็เพราะมันอยากเอาอะไรอยากเป็นอะไรเกินขอบเขตของความเป็นจริงเพราะอำนาจของกิเลสตัณหาของตนเองเสียเรื่อยจึงไม่สามารถจะดำรงตนให้อยู่ในสภาพที่เป็นความดีความงามความถูกต้องและความยุติธรรมอะไรได้เลยมูลเหตุอันแท้จริงมันอยู่ที่เราตกเป็นทาสของสิ่งเหล่านี้เสียแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรียกว่ายถาภูตญาณทัศนะการรู้จักสิ่งทั้งหลายทั้งปวงถูกต้องตามที่เป็นจริงนี้จึงเป็นใจความสำคัญที่สุดของพุทธศาสนาเราเป็นทางให้เราเอาตัวรอดกันได้ทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเรื่องประโยชน์ทางโลกในโลกนี้เองซึ่งหวังผลเป็นทรัพย์สมบัติชื่อเสียงไมตรีมิตรสหายสังคมสมาคมอะไรก็ตามหรือว่าเพื่อหวังผลประโยชน์ในโลกหน้าเช่นสวรรค์สุคติในโลกหน้าก็ตามหรือว่าเรื่องที่พ้นจากโลกขึ้นไปคือเรื่องมรรคผลนิพพานก็ตามทั้งหมดนี้ล้วนแต่ต้องอาศัยความรู้ความเห็นอันถูกต้องเรียกว่ายถาภูตญาณทัศนะนี้ทั้งนั้นเราทุกคนจะต้องเป็นผู้รุ่งเรืองอยู่ด้วยความสว่างไสวแจ่มแจ้งของแสงสว่างคือปัญญานี้เป็นใจความสำคัญของพระพุทธศาสนาที่ได้กล่าวอยู่บ่อยๆว่าคนเราบริสุทธิ์ด้วยปัญญาไม่ใช่บริสุทธิ์ด้วยอย่างอื่นทางรอดของเราอยู่ตรงที่มีปัญญาเห็นแจ่มแจ้งในสิ่งทั้งปวงว่าไม่มีอะไรที่น่ายึดถือคือน่าเอาน่าเป็นด้วยการมอบกายถวายชีวิตเลยอะไรที่มีอยู่แล้วที่เป็นอยู่แล้วก็ขอให้เป็นเพียงสมมุติดังที่ได้อธิบายแล้วแต่วันก่อนว่าสมมุติคืออะไรบัญญัติคืออะไรการสมมุติว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่กันก็เพื่อจะให้รู้จักชื่อรู้จักเสียงกันรู้จักแบ่งหน้าที่การงานกันเพื่อความสะดวกในทางสังคมเราอย่าไปหลงยึดถือตัวเราว่าเป็นนั่นเป็นนี่ไปตามที่เขาสมมุติเลยมันก็จะมีลักษณะเหมือนกับการถูกมอมดังสัตว์เล็กๆเช่นจิ้งหรีดเป็นต้นเมื่อถูกมอมถูกทำให้มึนให้งงแล้วมันก็ยังกัดกันเองได้จนตายคนเรานี่แหละถ้าถูกมอมถูกล่อลวงต่างๆก็จะมึนเมาจนทำสิ่งที่ตามปกติมนุษย์เราทำไม่ได้เช่นฆ่ากันตายเป็นต้นได้เช่นเดียวกันฉะนั้นเราอย่าไปหลงสมมุติแต่พึงรู้สึกตัวว่านั่นเป็นเรื่องของการสมมุติซึ่งเป็นของต้องมีในสังคมเราจะต้องรู้สึกโดยแท้จริงว่ากายกับใจนี้คืออะไรธรรมชาติที่แท้จริงของมันเป็นอย่างไรโดยเฉพาะก็คือเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเองส่วนเราจะต้องดำรงตนอยู่ในลักษณะที่เป็นอิสระอยู่เสมอสำหรับสิ่งของที่เรามีเช่นทรัพย์สมบัติหรืออะไรที่เรามีที่เป็นของจำเป็นจะต้องมีนี่ก็ขอให้เห็นชัดว่าเป็นการสมมุติอีกเหมือนกันจงปล่อยไว้ตามขนบธรรมเนียมประเพณีที่มีอยู่ว่านี่ต้องเป็นของคนนี้นี่บ้านของคนนี้นี่นาของคนนี้เป็นต้นตลอดถึงกฎหมายก็คุ้มครองกรรมสิทธิ์ในความมีนั้นๆไว้ให้เราได้ทั้งที่จิตใจของเราไม่ต้องไปยึดว่าเป็นของเราเพราะฉะนั้นเราก็ควรมีอะไรเพียงเพื่อความสะดวกสบายไม่ใช่มีมาเพื่อเป็นเครื่องกดทับหรือเป็นนายอยู่เหนือใจเรา
เมื่อเรามีความรู้แจ้งอย่างนี้สิ่งต่างๆก็จะลงไปอยู่เป็นบ่าวเป็นทาสเราและเราก็อยู่เหนือมันถ้าเรารู้สึกกลับตรงกันข้ามไปในทางมีตัณหาอุปาทานจนมีอะไรเป็นอะไรด้วยจิตใจที่ยึดถือเหนียวแน่นแล้วมันจะขึ้นอยู่เหนือศีรษะเราแล้วเราก็จะกลับลงไปเป็นบ่าวเป็นทาสมันกลับกันอยู่เป็นคนละอย่างดังนี้จึงเป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังให้เป็นไปในลักษณะที่เรายังคงเป็นอิสระอยู่เหนือโลกเหนือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงจึงจะได้มิฉะนั้นแล้วเราเองจะต้องตกอยู่ในสถานะที่น่าสงสารที่สุดในบรรดาสิ่งที่น่าสงสารไม่มีอะไรที่จะน่าสงสารยิ่งไปกว่านี้เราควรจะสมเพศตัวเองล่วงหน้ากันไว้บ้างตามสมควรเมื่อมียถาภูตญาณทัสนะเห็นจริงว่าไม่มีอะไรที่น่าเอาน่าเป็นอย่างนี้แล้วสิ่งที่เรียกว่านิพพิทาคือความเบื่อหน่ายนั้นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นติดตามมาตามส่วนสัตว์ของการเห็นคำว่านิพพิทานี้แปลว่าความเบื่อหน่ายนี้ตรงกันข้ามจากคำว่าอาสาทะซึ่งแปลว่าความอร่อยที่หาได้ในสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในโลกีวิสัยส่วนนิพพิทาแปลว่าความเบื่อหน่ายในสิ่งที่ตนเคยอร่อยมาแล้วนั้นเมื่อก่อนตนมีการเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งทั้งหลายทั้งปวงด้วยกิเลสและบริโภคสิ่งเหล่านั้นด้วยอำนาจของกิเลสจึงมีสิ่งที่เรียกว่าอาสาทะอยู่เต็มที่ครั้นมียถาภูตญาณทัสนะเกิดขึ้นเห็นว่าตัวผู้บริโภคนั้นก็ว่างเปล่าจากตัวตนสิ่งที่ถูกบริโภคก็ว่างเปล่าจากตัวตนเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไร้ความหมายแห่งตัวตนด้วยกันทั้งสองฝ่ายแต่ละฝ่ายล้วนแต่ไม่น่าเอาไม่น่าเป็นดังนี้แล้วสิ่งที่เรียกว่านิพพิทาคือความหน่ายก็เกิดขึ้นนี้หมายความว่ามีการคลอนแคลนสั่นสะเทือนเกิดขึ้นแล้วในการหลงเข้าไปยึดถือหรือเปรียบเทียบเมื่อเราต้องตกเป็นทาสเขามานานจนมีความรู้สึกตัวเกิดขึ้นก็มีความเคลื่อนไหวไปในทางที่จะเปลื้องตนออกจากความเป็นทาสนี้เป็นลักษณะของนิพพิทาคือเกลียดความเป็นทาสขึ้นมาแล้วสิ่งที่เรียกว่านิพพิทาจึงได้แก่ความเกลียดหรือความหน่ายต่อความที่ตนโง่ลงเข้าไปยึดถือเอาสิ่งต่างๆด้วยความเข้าใจว่าน่าเอาน่าเป็นครั้นมีสิ่งที่เรียกว่านิพพิทาความเบื่อหน่ายแล้วโดยอัตโนมัติตามธรรมชาตินั่นเองย่อมจะมีสิ่งที่เรียกว่าวิราคะวิราคะแปลว่าความจางออกหรือคลายออกเหมือนกับเชือกที่ผูกไว้แน่นถูกแก้ออกหรือเหมือนสีย้อมผ้าติดแน่นแล้วแช่น้ำยาบางอย่างให้มันละลายออกหลุดออกความยึดถือที่คลายออกหรือจางออกจากโลกหรือจากสิ่งทั้งปวงที่เคยยึดถือนี้ท่านเรียกว่าวิราคะระยะนี้ถือว่าเป็นระยะที่สำคัญที่สุดแม้จะไม่ใช่ระยะที่ถึงที่สุดก็เป็นระยะที่สำคัญที่สุดของการหลุดพ้นเพราะว่าเมื่อมีการคลายออกจางออกดังนี้แล้วไม่ต้องสงสัยเลยสิ่งที่เรียกว่าความหลุดออกได้หรือวิมุตตินั้นจะต้องมีโดยแน่นอนเมื่อมีความหลุดหรือหลุดออกมาได้จากความเป็นธาตุไม่ตกเป็นทาสของโลกอีกต่อไปก็จะมีอาการที่เรียกว่าวิสุทธิคือบริสุทธิ์ในที่นี้หมายความว่าไม่เศร้าหมองก่อนนี้เศร้าหมองโดยทุกวิถีทางเพราะการเข้าไปจมเป็นทาสของโลกอยู่จะเป็นการเศร้าหมองที่กายที่วาจาที่ใจหรือจะมองดูกันในแง่ไหนๆก็เป็นเรื่องเศร้าหมองต่อเมื่อหลุดพ้นออกมาจากความเป็นทาสในรสอร่อยของโลกแล้วจึงจะอยู่ในลักษณะที่บริสุทธิ์คือไม่เศร้าหมองเมื่อมีความบริสุทธิ์แท้จริงอย่างนี้แล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่าสันติคือความสงบอันแท้จริงสืบไปเป็นความสงบเย็นจากความวุ่นวายจากความรบกวนหรือจากการต่อสู้ดิ้นรนทนทรมานต่างๆเมื่อปราศจากอาการเบียดเบียนวุ่นวายเหล่านี้แล้วท่านสรุปเรียกความเป็นอย่างนี้ว่าสันติคือความสงบระงับดับเย็นของสังขารทั้งปวงแทบจะเรียกได้ว่าเป็นขั้นสุดหรือขั้นเดียวกับนิพพานได้แท้จริงสันติกับนิพพานนั้นเกือบจะไม่ต้องแยกกันที่แยกกันก็เพื่อจะให้เห็นว่าเมื่อสงบแล้วก็นิพพานคำว่านิพพานให้ถือเอาความหมายตามตัวหนังสือนิพพานแปลว่าไม่มีเครื่องทิ่มแทงคำว่านิแปลว่าไม่มีคำว่าวานะหรือภานะในที่นี้
แปลว่าเครื่องทิ่มแทงอย่างนี้ก็มีอีกอย่างหนึ่งวานะแปลว่าไปนิแปลว่าไม่มีไม่มีการไปคือดับสนิทไม่มีเหลือฉะนั้นคำว่านิพพานจึงได้ความหมายใหญ่ๆ2ประการคือดับไม่มีเชื้อเหลือสำหรับจะเกิดมาเป็นทุกข์อีกต่อไปนี้อย่างหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งก็คือปราศจากความทิ่มแทงปราศจากความเผาหล่นปราศจากความผูกพันร้อยรัดต่างๆทุกอย่างทุกประการนี้เป็นลักษณะของพระนิพพานรวมความแล้วก็แสดงถึงภาวะที่ปราศจากความทุกข์โดยสิ้นเชิงคำว่านิพพานมีความหมายส่วนใหญ่อย่างนี้แต่ขอให้เข้าใจว่าคำว่านิพพานนิพพานนี้ยังมีความหมายที่มุ่งใช้ต่างๆกันอีกหลายอย่างในเมื่อเพ่งเล็งให้กว้างออกไปเช่นหมายถึงการดับของความทุกข์ก็มีหมายถึงการดับของกิเลสชนิดสิ้นเชิงก็มีหมายถึงธรรมหรือเครื่องมือหรือเขตแดนหรือสภาพอันใดอันหนึ่งที่เป็นเครื่องดับทุกข์ดับกิเลสดับสังขารทั้งปวงได้สิ้นเชิงก็มีมันหลายความหมายเช่นนี้คำว่านิพพานนิพพานนี้เรายืมเขามาใช้นักศาสนาในสมัยพระพุทธเจ้าได้ยืมเอาคำว่านิพพานที่มีอยู่ก่อนมาใช้เรื่อยๆกันมาเข้าใจว่าครั้งแรกทีเดียวได้ยืมคำกลางบ้านมาใช้ถ้าเป็นคำใช้กลางบ้านคำว่านิพพานแปลว่าดับเย็นหมายถึงของที่ร้อนดับเย็นลงไปเป็นแง่คิดของความดับทุกข์โดยตรงแม้จะมีคำว่านิพพานใช้กันอยู่ในลัทธิศาสนาหลายๆลัทธิก็ตามแต่ความหมายไม่เหมือนกันเลยเช่นลัทธิหนึ่งถือเอาความสงบเย็นในขณะได้ฌานได้สมาบัติเป็นนิพพานไปก็มีบางลัทธิยังมากไปกว่านั้นอีกคือถึงกับถือเอาความสยบมัวเมาอยู่ในกามารมณ์กันอย่างเพียบพร้อมเป็นนิพพานมาแล้วก็มีพระพุทธเจ้าทรงปฏิเสธนิพพานในความหมายเช่นนั้นทรงระบุความหมายของนิพพานในลักษณะที่เป็นภาวะอันปราศจากความทิ่มแทงร้อยรัดแผดเผาของกิเลสและความทุกข์เพราะการได้เห็นโลกเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามที่เป็นจริงจนดับกิเลสตัณหาและอุปทานเสียได้ดังนี้เพราะฉะนั้นเราจึงควรจะมองเห็นคุณค่าอันใหญ่ยิ่งของการเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงถูกต้องตามที่เป็นจริงที่เรียกว่ายถาภูตญาณทัศนะควรพยายามทำให้เกิดมีขึ้นทางใดทางหนึ่งใน2ทางเท่าที่เราจะพึงทำได้คือทางที่จะเป็นไปเองตามธรรมชาติโดยการประคับประคองให้ดีในการทำจิตให้มีปิติปราโมทย์เป็นการเป็นอยู่ชอบเป็นอยู่บริสุทธิ์ทุกลมหายใจเข้าออกทั้งกลางวันกลางคืนอยู่เสมอจนกระทั่งเกิดคุณธรรมต่างๆตามลำดับที่กล่าวมาแล้วนี้ได้ตามธรรมชาตินี้วิธีหนึ่งส่วนอีกวิธีหนึ่งนั้นเป็นการเร่งรัดเอาด้วยกำลังบังคับคือไปศึกษาและปฏิบัติตามวิธีเทคนิคโดยเฉพาะในการทำสมาธิหรือการเจริญวิปัสสนาเมื่อมีอุปนิสัยและอินทรีย์ต่างๆเหมาะสมในตนก็สามารถทำให้ก้าวหน้าไปได้โดยเร็วในเมื่อถูกวิธีและถูกสิ่งแวดล้อมอื่นๆแต่อย่างไรก็ดีโอกาสที่เปิดไว้สำหรับทุกคนมีอยู่ตรงที่ว่าอย่างน้อยก็อาจทำตามวิธีธรรมชาติที่ได้กล่าวแล้วโดยละเอียดในวันนี้จงอย่าละเว้นจงอย่าได้คิดว่าต่อแก่ๆเท่าๆจึงค่อยเข้าวัดไปทำหรือต้องลาราชการไปบวช3 เดือน4 เดือนก่อนจึงค่อยทำเราจะต้องพยายามทำทุกโอกาสทุกลมหายใจเข้าออกระมัดระวังให้การเป็นอยู่ประจำวันของเราบริสุทธิ์ผุดผ่องเกิดปิติปราโมทย์เกิดปัสสัทธิสมาธิยถาภูตญาณทัศนะนิพพิทาวิราคะวิมุตติวิสุทธิสันตินิพพานอย่างชิมลองน้อยๆเรื่อยๆไปตามธรรมชาติทุกวันทุกเดือนทุกปีก็จะใกล้ชิดพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงได้ตั้งแต่บัดนี้ไปสรุปความว่าสมาธิและวิปัสสนาตามธรรมชาติที่ทำให้บุคคลบรรลุมรรคผลกันได้ในที่เฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคตรงที่นั่งฟังนั่นเองและเป็นวิธีที่เหมาะสำหรับบุคคลทุกคนนั้นตั้งอาศัยอยู่บนรากฐานแห่งการพิจารณาความจริงในข้อที่ว่าไม่มีอะไรที่น่าเอาน่าเป็นอยู่เป็นประจำวันทุกวันผู้หวังจะได้ผลอันนี้จะต้องพยายามทำตนให้เป็นคนสะอาดมีอะไรเป็นที่พอใจตัวจนยกมือไหว้ตัวเองได้มีปิติปราโมทย์ตามทางธรรมอยู่เสมอไม่ว่าในเวลาปฏิบัติงานในหน้าที่หรือเวลาพักผ่อนปิติปราโมทย์นั่นเองทำให้เกิดความแจ่มใสสดชื่นมีใจสงบระงับเป็นปัสสัทธิเป็นเหตุให้มีสมาธิตามธรรมชาติอยู่อย่างอัตโนมัติ
จนเห็นความจริงที่ว่าไม่มีอะไรที่น่าเอาน่าเป็นอยู่เสมอขณะใดเป็นไปแรงกล้าจิตก็นายคลายกำหนัดจากสิ่งที่เคยยึดถือหลุดออกมาได้จากสิ่งที่เคยยึดถือแม้แต่การยึดถือว่าตัวตนหรือของตนไม่มีความหลงอยากในสิ่งใดด้วยกิเลสตัณหาอีกต่อไปความทุกข์ไม่มีที่ตั้งอาศัยก็สิ้นสุดลงผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้ถึงที่สุดแห่งการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ไม่มีอะไรที่จะต้องทำเพื่อให้ตนพ้นทุกข์อีกต่อไปนับว่าเป็นของขวัญที่ธรรมชาติมีไว้สำหรับคนทุกคนโดยแท้จริงขอยุติการบรรยายวันนี้เพราะหมดเวลาเพียงเท่านี้